สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าวิเชียรพัฒน์ทุกท่านนะครับวันนี้วิเชียรพัฒน์ขอนำเสนอกระเบื้องปูพื้นและกระเบื้องปูผนังนะครับมีหลายขนาดให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด16นิ้วคูณ16นิ้วหรือ12นิ้วคูณ12นิ้วนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเชิญแวะชมได้ที่ร้านเรานะครับวิเชียรพัฒน์ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างน้องใหม่ของเมืองท่าบ่อนะครับ